เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเซนสุวพงศ์นะครับผมผู้ใหญ่จอมผัดครับ ผมภูมิที่ไม่มีสระอิโยธินครับ วันนี้เริ่มเปิดวันพุธนะคะของพวกเรา วันพุธ ตอนนี้พิธีกรก็คือยัง พุธกลางวันพุธกลางคืนนะ พุธกลางวัน แบบว่ามากันสดๆร้อนๆเลย อ๋อ แบบว่าหนาวด้วยฝ่ามรสุมฝนกันมาบุกมาถึงสตูดิโอของเรา ฝนตกหนักมากวันนี้ เรามากับฝนไง มากับ วันนี้ ฝน มากับฝน มากับฟ้า มากับฝน มา ฟ้า กับเธอนี่ ฝนฟ้าเรายิงสามารถยิงมุกจีบกันเองอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ ได้ครับ เป็น ปกติครับ เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้เป็นมูอันนี้เป็นสื่อสนทนาปกติครับ ยังไงคะช่วยแนะนำบทบาทคาแรคเตอร์ที่ทั้งคู่ได้รับหน่อยค่ะในเรื่องหวานใจผู้ใหญ่จอม ได้ครับ ยังไง ก็ผู้ใหญ่จอมเลยครับผมผู้ใหญ่จอมขวัญเองจริงๆเป็นเรียกว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มไฟแรงคนหนึงนี่ถึงวัยรุ่นอยู่เนอะตัวละคร แต่เป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่น ใช่ครับวัยรุ่นอยู่ วัยรุ่นใหญ่ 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 ใช่เพราะว่าตัวละครจริงๆเขาอายุรุ่นๆกับผมเนี่ย27 28 อ่า อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้แก่กันมากอะไรตัวละครน้องภูมิก็20 21แล้วพอน้องภูมิก็21นะครับตัวละครก็อายุพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านครับที่ต้องการที่จะพัฒนาชุมชนคือเขาดูแลทุกอย่างทำให้ชุมชนพยายามใช้ชุมชนเนี่ยออกมาแบบว่าดี แล้วก็เป็นการต่อต้านในเรื่องของคอร์รัปชันเองต่อต้านในเรื่องของแบบว่าเกมการเมืองต่างๆท้องถิ่นที่มีการเอาเปรียบของประชาชนอะไรเงี้ยครับเขาจะเป็นแบบคนหนึ่งที่อยากจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เลยมาเป็นผู้ใหญ่บ้านคอยจัดการทำทุกอย่างครับให้กับลูกบ้านตั้งแต่สักกระเบือเรือรบครับตั้งแต่จับปลาจับปลาวัดความดันป่วยเขาทำนาไม่ได้ไปทำให้ทำทุกอย่างนะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ทุกอย่างให้เธอแล้วแล้วเธอเลือกฉันไหม เลือกสิ โอเค กาเบอร์หนึ่งเลย กาเบอร์หนึ่ง ผู้ใหญ่จอมขวัญเทียบพินิจ ได้เป็นเบอร์หนึ่งด้วยเหรอ เบอร์หนึ่ง ได้เบอร์แล้วครับมี เบอร์หนึ่งในใจครับ นะครับแต่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเราเลือกเลยนะ อ๋อไม่มีดำรงตำแหน่ง เราลงแต่ ไม่ 60ถึงอายุ60ครับ อ๋อจนกว่าจะเกษียณ จนกว่าจะเกษียณจนกว่าเราจะเกษียณในตัวเองหรือว่าจะมีทางการสั่งเกษียณก็คือ60ทุกคนต้องเกษียณอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านอะไรคะ โพชัยครับ หมู่บ้านโพชัย หมู่บ้านโพชัย โพชัย ไม่ใช่โพชัยครับ โพชัย เราจะมีวิธีการออกเสียง ใช่ โดย ครับ เฉพาะด้วยเหรอคะ อันนี้ต้องดู EP หนึ่งครับ ต้องดู อัน ว่า นี้ส ทำ ป ไม อยไม่ได้เนี่ยพูดเดี๋ยวมันจะไม่สนุก อ๋อ ใช่ครับ า อะไรอย่างเงี้ยโพชิใช่ไหม ใช่โพช โพชิโพ โอเค ต้องใส่เป็นบีเข้าไป โอ้โห โพชิ ผู้ชื่ออย่างเงี้ยเลย โอเค โอเค อ่ะมาที่ฝั่งนี้กันบ้าง ครับ โยธา ตัวโยธินเองนะฮะก็คือ โย เด็ก ธาละ โยธา โยธิน ใช่ โยธิน โยนี่สามมันไอโยนี่อันนั้นสามแล้วสกาดิ้งกันหมดละ ครับเป็นเด็กหนุ่มจากกรุงเทพนะครับคือแบบเขาไปมีเรื่องในกรุงเทพ ครับ จนเขาเรียนไม่จบ อืม ที่เขาเหมือนเป็นเด็กโคมเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเพื่อนๆไปเรียนมหาลัยกันหมดนะแต่ว่าตัว อืม โยธินเองเนี่ยม .6 ยังเรียนไม่จบนะครับพ่อเนี่ยก็เลย ส่งมามี มีแพลนอยากให้เราไปเรียนต่อ เราก็คิดว่าเอ้ยพ่อส่งเราไป ต่างประเทศ เมืองนอกหรือเปล่าสุดท้ายพ่อส่งเราไปนอกเมืองครับซึ่งแบบเราก็จากเด็กหนุ่มที่เราใช้ชีวิตติดแกรมอยู่ อยู่หรูอยู่สบายใช่ไหม อ่า ต้องไปแบบใช้ชีวิตแบบบ้านไร่บ้านนาอย่างเงี้ย อืม มันก็จะเห็นความที่เราอยู่ไม่ได้ แล้วเราอยากให้ติดตามตรงนี้เพราะว่าทำไมโยธินเนี่ยถึงอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ มีอะไรดึงดูดใจให้เขาเนี่ยตัดสินใจจากตอนแรกไม่อยากอยู่เลย อืม ถึงยอมอยู่อะครับก็ไปดูในซีรีส์ของเราได้ เพราะเขาถือว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งอะครับอยู่กรุงเทพ ไม่รุ่นอะเนาะ คือเขาแบบชีวิตของเขาคืออยู่กับแสงสีที่กรุงเทพ ถูกต้อง อยู่กับแบบห้างอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย บ่ายในห้างอะไรฟิลเนี้ยมีของกินอ อยู่ ร่อย กับแอร์ กินสเต็กกินสปาเกตตี้กินอะไรที่แบบอยู่แบบในกรุงเทพ ครับ แต่ไปอยู่นู่นเนี่ย ชีวิตพลิกผัน เริ่มการเปิดวันแรกเราก็อยากให้เขากินอ่อมตุ๊กแก อะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตด้วยบ้านไร่แบบว่าชีวิตก็คือไม่ได้มีอะไรมากอยู่กับทุ่งนาอยู่กับควายอยู่กับอะไรแล้วมันมีอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่เขาเปลี่ยนจากหนุ่มเมืองมาเป็นหนุ่มแบบชนบท ใช่ แบบ แต่ต้อ เรา งบอกนะว่ามันไม่ใช่ อะไรเงี้ย สถานที่ที่ทำให้ผมอยู่ต่อนะ ครับ เป็นผู้คนครับ มันเป็นผู้คนในเรื่อง ซึ่งนั่นก็คือ ผู้ใหญ่จอมขวัญนั่นเอง น้องแอ๋วแมว ไม่ใช่ ไม่ใช่โอเค ไม่จอมขวัญครับ ผู้ใหญ่จอมขวัญ ครับ ก็คือในเรื่องก็จะได้ผู้ใหญ่จอมขวัญมาเป็นแบบว่า เป็นคนดูแล ฟิลไกด์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราคอยดูแลเขาครับ คือ พ่อ เรา เขาฝากไว้แหละ ใช่เราไปอยู่บ้านเขา พ่อฝากไว้ อุ๊ย พ่อเขาฝากให้ดูแลทั้งแบบดูแลแบบให้เขาเรียนให้จบ อืม อะไรอย่างเงี้ย ครับ ข้อปฏิบัติต่างๆที่อยากให้เขาเป็นอยากให้เขาทำอยากให้ดัดนิสัยเขาอะไรอย่างเงี้ย เป็น พ่อ คนดี พ่อ ขึ้น ก็จะฝากมาเพื่อให้เขาแบบ
เป็นคนที่ อ ดี ยู่ใน ขึ้ ร่องในรอยเนาะ อะไรอย่าง ใน เงี้ย ร่องในรอย ใช่เพราะไปฝากรอยไว้ที่หน้าเขาก็เลยต้อง เป็นรอยยังไงคะรอยซุปหรือว่ายังไง โอ้ย ฝากรอยหน้าเขานี่แตกเลยครับ เลือดไหล โอ้ยคนนี่ซาดิสเหมือนกันนะ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเขาไง อ๋อ แซก อ๋อคนที่อยู่กรุงเทพ แล้ว แต่ผมนี่ นี่ อีกรอย แต่ว่ารอยไม่ค่อยอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ โอเค เออ งั้นเราเข้าก่อนดีก มั ว่าน มีหลายรอย ในส่วน รอยทั้งรอยแขนเลย อ๋อ ยังไม่หยุดอีก ยังไม่จบ อ่ะ ประมาณนั้น ในส่วนของคาแรคเตอร์ล่ะคะ ครั เป็ บ นยังไงบ้างในด้านของผู้ใหญ่จอมก่อน เขาเป็นคนยังไงผู้ใหญ่จอมเนี่ยผู้ใหญ่จอมขวัญ จริงๆเป็นคนใจดีนะครับเขาเป็นคนง่ายๆไม่ได้อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความว่าต้องดูแลเด็กๆคือเขาไม่ดูแลเด็กคนนี้คนเดียวนะจริงๆเขามีเด็กในอาณา เด็กในบ้าน เด็กในบ้านหลายคนอะไรเงี้ยแต่ว่าคนนี้ก็จะแบบเหมือนแบบโตกว่าชาวบ้าน เพราะว่าจริงๆคืออย่างที่น้องบอกว่า เด็กโขง เขาเป็นความเด็กโขงเขาวัยของเขาอะ เด็กๆบางคนอาจจะเป็นวัยเรียนกับเขานะ แต่ว่าคือเพื่อนเขาอะคือเป็นพี่เลี้ยงรับน้องแล้วอะ ก็ปี 2 ปี 3 ปีสองปีสามแล้วก็โตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเองก็อาจจะไม่ได้โตเท่าเพื่อนอะไรเงี้ย ใช่ เขาก็มาตรงนี้ก็เหมือนมาเป็นหัวโจกเด็กๆแหละแต่ก็ต้องโดนเด็กๆรับน้องหน่อยอะไรเงี้ยเราเองก็ต้องดูแลเขาให้เด็กๆทุกคนอยู่ในอานัตเราอะไรเงี้ย ใช่ครับ จริงๆทุกคนก็บอกว่าผู้ใหญ่จอมใจดี อืม แต่ก็จะมีบางเสียงเขาบอกว่าผู้ใหญ่จอมเนี่ยเป็นคนอยู่หมัดเอาทุกอย่างอยู่หมัดในหมู่บ้าน อ่า จัดการทุกอย่างได้ดี อืม อะไรเงี้ยทุกคนก็จะเคารพเพราะว่าก็ต้องคุมผู้ใหญ่กว่า อืม อะไรเงี้ยแบบกำนันเองกำนันกล้าเองที่ได้พี่เขามาเล่น อืม เขาก็จะเป็นฟีลเหมือนกับว่าแบบก็ต้องแบบเหมือนผู้ใหญ่บ้านก็ต้องคอยคุยกับกำนัน อืม เขาก็จะบอกว่า ใช่ไหม ผู้ใหญ่จอมเนี่ยคือไว้ใจได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเหมือนเขาบอกว่าถ้าเขาจะโดนทำร้ายเนี่ยผู้ใหญ่จอมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ปกป้องเขาทุกอย่าง ครับ อะไรเงี้ย ปกป้องคนอื่นด้วยไหมคะ หรือว่าเฉพาะ เป็นหลักครับ โยนนเดียวอ๋อโดย หน้าที่หลักต้องปก เพ ป้อง ราะว่า เขาใช่ ต้องบอกก่อนคนในหมู่บ้านมีปัญหาเหมือนเรา อ๋อ เราไม่มี เราเป็นตัวปัญหาเรา เป็น ลย เด็ก ยังไง มีปัญหา เด็กมีปัญหาค เด็ รับ กมีปัญหา ก็เลยต้องปกป้อง ปั เรา ญหาเยอะจริงเราเนี่ย แล้วยังไงในส่วนของโยทินล่ะคะคาแรคเตอร์ของเราแสบซ่ากากันขนาดไหน มีคำเดียวครับเบียวครับ เบียว เป็นเด็กเบียว ยัง เกิ ไง ด จะ เรื่อง ขยายความหน่อยเราเบียวขนาด ก็ ไหน เบียวอยู่ อุ้ยเป็นเบียวแบบ เออ คือชอบคิดไปเรื่อยแบบมโนฟุ้ง อ่า จินตนาการไปเองเงี้ย อ่าฮะ บางทีเขามาแบบพูดกับเราไม่มีอะไรหรอกแบบ อืม เขาจะดูแผลให้เราหรือว่าเอ้ยถ้าเราถอดเสื้อหน่อยจะดูแผลแต่เราคิดไปไกลคิดลึกอะ ไม่แต่แบบผู้ใหญ่จอมก็มีความแบบ มีเลสไนย คำมันรุนแรงอะ เออ อย่างสมมติเดินมาอย่างเงี้ยแบบเขามีแผลที่ตัว อืม คือแทนที่จะบอกเลยทำแผลให้เดินมาแบบถอดเสื้อดิ เป็น อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ไอ้ คิด นี่ ไป แบ แล้ บ ว ไม่คิดลึก ถอ ไง ดเสื้ออะไร คนเราไปคิดลึกไงว่าแบบ เออ เฮ้ยแค่ถอดเสื้อแต่ทำอะไรหรือเปล่า ถอดทำไม อะรเงี้ย ทำไมต้องถอด ใช่ มันเป็นใช้คนสอง เรา งาน ก็ นะ เราก็งงใช่ไหมอยู่ๆมาถอดเสื้อดิ คิ อะ ด ไร ไปใก วะ ล้อะอะไรอะแล้วเราก็รีบถอดเลยตอนนั้นยอม ซึ่งมัน ไม่ จริงๆผมว่าจริงๆผู้ใหญ่จอมพูดก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอรีแอคเขาอะมันทำให้รู้สึกว่าแบบ เป็นเรื่องใหญ่เลย เออ เออ ไอ้สิ่งนี้มันดูแบบไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะพูด ครับ อะไรเงี้ย ประมาณ แล้ว นั้น ในเรื่องของความแตกต่างของตัวเองกับตัวละครเป็นยังไงบ้าง ผู้ใหญ่จอมเขาจะมีความแบบว่าใจดี มีความเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม ครับ พี่เซนล่ะคะ จริงผมก็เป็นผู้ใหญ่นะคือจริงผมมีมุมเด็กกับผู้ใหญ่ในตัวสูงมาก อ่า อะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาผมในมุมผมเป็นผู้ใหญ่ก็จะใกล้ๆกันชอบเป็นคนแก้ไขปัญหาให้ทุกคน ใช่ เป็นคนจัดการการงานเป็นคนดูแลงานอะไรเงี้ย อืม ผมก็จะเป็นตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะตั้งแต่เด็กเองก็จะเป็นประธานค่ายอาสา อืม มันก็จะคล้ายๆกับผู้ใหญ่บ้านมันก็จะ ต้อง ทำ ดู งาน แลทุกคนอะไรอย่าง ทำงานอาสา ใช่ ทำงานเพื่อทุกคนอะไรเงี้ยก็จะโตมาคล้ายๆกันกับผู้ใหญ่จอมอะไรเงี้ย ครับ ทำงานเพื่อสังคมซะเป็นหลักมากกว่าทำงานเพื่อตัวเอง อะไรเงี้ยก็จะเป็นงานแนวเดียวกับผู้ใหญ่จอมเพราะผมก็จะทำงานการกุศลแล้วเป็นหลักเยอะกว่างานที่เป็นแบบเราทำทุกอย่างเพื่อตัวเองอะไรเงี้ยที่ ครับ โตมาแบบนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยใกล้กันหรือว่าคือผู้ใหญ่จอมจะเป็นคนที่ใช้เวลาในการแน่ใจในความรักนานจริงผมก็เป็นคนที่คล้ายๆกันเรื่องการแน่ใจในความรักเหมือนกันนะว่าแบบเรากว่าเราจะแน่ใจกว่าเราจะใช่เราต้องใช้เวลาพอสมควร แล้วสำหรับผมนี่นานไหมครับ ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน นานไหมครับ เด็กคนนี้ อัคิดนานคะ เด็กคนนี้นี่มันยังไงกันอันนี้คิดหนักมากกว่า โอ้โหพี่ ดื้อเหลือ ส่ง เกิน มาอย่างนั้นแล้วเราก็ตอบอย่างนี้ดิ โอ้ย มันดื้อเหลือเกินไอเด็กคนเนี้ยแล้วทำยังไงดี กินก็เก่ง เออ คิดหนักมากคนอะไรกินปลาสลิด5 ตัว โอ้ยในเรื่องเหรอคะ ชีวิตจริงอะคือกินอะไรก็แล้วแต่อะที่มนุษย์กินอะน้องภูมิกิน2 เท่า อ๋อเพิ่มคูณทวีคูณไปอีก เด็กกำลัง วั วั ย ย กำ กำ ลั ลั ง ง โต โต ไง ครับทุกคน ใช่ใช่แต่ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกก็นั่งพิจารณาอยู่ อ๋อ เออ ผมว่าจะได้อะไรเร็วนะครับ อ่า เด็กรีบร้อนหน่อยนะ เรียบร้อย รอไม่นานนะผมรอเป็นคนรออะไรนานไม่ได้ ไม่ธรรมดา ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพี่จะอายู่เยอะมากกว่านี้ อะไรนะ ยอก มันไม่ผ่านมันไม่พ้น ยอกยอก และอายุกันนะ ยอก มัน
เนี่ยแค่น้องม .1 กับพี่ม .6 ที่บอกทุกครั้งอ่ะ ไม่ จะไปต่างอะไรเอง ยะ ใช่ไหม ไม่ ตอนเรียนหนังสือเห็นพี่ม .6 ก็ไม่แก่ใช่ปะ น้องน้ำกับพี่โชนปะเนี่ย ใช่ฟิลน้องนาวกับพี่โชนเลย ไม่แต่ว่าน้อง จริงๆเราดูเป็นน้องนาวกับพี่โชน น้องน้ำอยู่ม อายุเรา 3ปะพี่ชนม 6 เอง แต่ว่าอันนี้ แต่นี่ ห่างไปอีก น้องโยม ไม่ก็คล้ายๆกัน 1อ๋อ แต่พี่เก็บมะม่วงไม่ได้เหมือนเขานะ อ๋อ แต่ว่าพี่ผู้ใหญ่บ้านสามารถทำอย่างอื่นได้ไง พี่เก็บมะม่วงไม่ได้ แต่ที่บ้านพี่มีสวนทุเรียนกับสวนมังคุดเงาะที่ยกทั้งสวนให้หนูกินได้ เอ สบายแล้ว ปันไหวอีกปะเนี่ย อะไรนะ เราคิดไปไกลอีกปะเนี่ย ปกติบอกน้องตลอดว่าหนูอยากได้อะไรบอกว่าน้องพี่เซนลิฟต์ช้าเดี๋ยวพี่ซื้อลิฟต์ใหม่ให้ อะไรอย่างนี้ บอกว่ารถไม่ค่อยแรงเดี๋ยวพี่ซื้อรถใหม่ให้ พูดแล้วนะ อัดเรคคอร์ด เอ แล้ว อ นะ ได้คอร์ดอยู่นะ ช่ว คะ งนี้ เป็นไลฟ์สดด้วยนะคะอันนี้ ใช่นะครับเอาก็ปกติก็ที่บอกหนูอยากกินอะไรหนูกิน ก็จริง แต่ว่าจ่ายเอง ไม่เขาที่เขาใจถึงใจปั้มอยู่แล้ว กินอิ่มท้อง กินอิ่มนอนหลับ พาไปทำบุญ ใช่ฮะ เป๊ะแบบว่า มีเงินทำบุญไม่มีให้เงินทำบุญด้วย เราก็ได้อันนี้ส่งส์ไปด้วย อานิสงส์ด้วย ใจของเรามาในส่วนของคุณภูมิบ้างค่ะ ครับ คาแรคเตอร์ของเราแตกต่างกับตัวโยทินขนาดไหนหรือว่าไม่เลย วิต่างราวฟ้ากับเหวนะฮะ เอ้ยจริงเหรอ คือ คะ ภูมิเป็นคนนิ่งๆ เป็นแบบอินโทรเวิร์ดใช่ไหมเฮ้ยก่อนแต่ว่าตัวโยทินเนี่ยเขาเป็นแบบเด็กแบบเอ็กโทรเวิร์ดเด็กหัวร้อนแบบคิดอะไรฟุ้งซ่านเนี้ยภูมิเป็นแบบเรียบร้อยหน่อย ตัวโยทินมันจะแบบเด็กห้าวเป้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างที่คล้ายเราเหมือนกันกับบางอย่างที่แบบค่อนข้างตรงข้ามเลยเงี้ยคือเราจะไม่ได้คิดอะไรในหัวเท่าตัวโยทินหรอกโยทินไม่ได้คิดในหัวแล้วแบบพูดคนเดียว ขาจะมีภาพจินตนาการ ภาพจินตนาการ ไม่แต่พี่ว่าอันนี้เหมือนน้องภูมิน้องภูมิชอบพูดคนเดียวนะรู้ตัวปะ ตอนนอนเนี่ย ไม่นอน ขนาดแบบเหมือนสมมติต้องดูอะไรสักหนึ่งอ่ะน้องภูมิจะแบบจะพูดตามสิ่งนั้นเว้ยโดยที่น้องภูมิไม่รู้ตัว พูดตามจริง น้องภูมิจะชอบแบบสมมติดูแบบสมมตินี้เขาบอกว่าข้าจะฆ่านายอะไรเงี้ยน้องภูมิดูตรงแบบ แอบเห็นด้วย มันเราเคยสังเกตตัวเองไหมคะ น้องภูมิเป็น ตัวไม่รู้ตัวแต่รู้ตัวว่าเป็นบางทีชอบพูดตามชอบทำท่าตามอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไง คือเหมือนอยู่ๆเขาลำน้องภูมิก็อยู่ก็แบบ ดู แล้ว ท่า ก็ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยน้องภูมิก็จะเป็น เราเคยสงสัยไหมว่า คือจริงๆเรามีเหมือน ะไ เหมือนโยทินก็เป็นอย่างงี้นะน้องภูมิก็มีความเหมือนโยทินตรงนี้ ใช่ใช่ ณวันนี้เราคุยอยู่กับใครคะโยทินหรือว่าภูมิ ข้าไม่ใช่ภูมิ อะไรอย่างงี้อันนี้อยากรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของความแบบอยู่ในชนบทอะไรอย่างนี้เราไปถ่ายทำกันที่ไหนอะคะ อ๋อส่วนใหญ่ก็จะไปอยุธยาครับอยุธยานครนายกนครปฐมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยู่กรุงเทพแล้วไม่ค่อยรู้จักหรอกแอร์อะไรอย่างเงี้ยสิ่งแอร์ที่รู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตู้ห้องน้ำ ตัวโอ้ยเข้าไปหลบในห้องน้ำนี่คือที่ปลอด ชอ ภั บ ย เข้าห้องน้ำมาก เพราะมีแอร์ ห้องน้ำมีแอ แอ ร์ ร์มีเพลง รถ ฟัง ตู้ห้องน้ำมีแอร์ใช่มีเพลงด้วยเปิดเพลงให้ฟังด้วยครับ หอมเลย คือรถตู้ห้องน้ำคือดีมากผมไม่เข้าใจเหมือนกันรถตู้ห้องน้ำกองถ่ายดี ชอบมากเลยผมชอบเข้าไปอยู่ เข้าไปก็แบบแล้วบางทีเปิดแบบแจ๊สแบบตึ้ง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  คือถ้าหายไปไหน บิ้ว ไม่ต้องถาม วันนี้ ใช่ เขา ไหม บิ้ว อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม แล้วเวลาเราได้เราก็จะเข้าไปแบบตึ้งตึ้งตึ้งก็จะมีเสียงเขาค่ะตึ้งตึ้งตุ๋มตึ้งตึ้งตึ้งตุ๋ม เก็บดีเทลเนาะมีความแบบว่าเก็บดีเทลเนาะ จริงๆคือถ้าแจ๊สมันจะเข้าหน่อยแจ๊สจะแบบตึ้ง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 ตุ๋มอะไรอย่างเงี้ยได้ดู เก็บรายละเอียดมาก บางวันเข้าไปก็จะเป็นแบบตุ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นกองรัว ถ้าช่วงเช้านี่ก็จะ จังหวะตื่นเต้น ทุกห้องเลยครับ จังหวะรอกลองนะคะ เลิกแล้วครับห้องเต็มเลยครับ แล้วเป็นยังไงบ้างแบบว่าบรรยากาศในกองถ่าย เพราะเราไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัด สนุ ส่ ก วนใหญ่ มากครับ พี่ครับ สนุกไหม คือกองนี้เป็นกองที่แบบผมก็บอกน้องภูมิกันว่านี่คือหนึ่งในกองที่พี่ออกพี่เพิ่งมีความสุขที่สุด ใช่ คือต้องบอกว่าด้วยโลอ่ะด้วยสถานที่มันเหนื่อยมากแล้วร้อนมากไงแต่ด้วยบรรยากาศกองมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันหายเหนื่อยอ่ะเพราะว่าบรรยากาศกองแบบ ใช่ มีแต่แบบอะไร มันไม่เสียหัวเราะซะเยอะ มีแต่คนแปลกๆอะเต็มกองเลย คือจริงที่น้องภูมิบอกว่ากองนี้มันยากอ่ะมันยากมากคือซีนทุกอย่างมันทำยากมันคือแบบคือปกติเราอยู่ในเมืองอะไรมันก็จะยังมีความเย็นมีอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่านี่คือแบบบางทีอยู่กลางทุ่งกลางนากลางแดดเปรี้ยงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ปุ๊บพับปุ๊บพับเพราะว่ากองนี้คือบรรยากาศมันดีครับคือต้องบอกก่อนว่าพุ่มกับก็น่ารักพี่ไม่น่ารักพี่เชนก็กินขนมด้วยกับผมบ่อยอะไรเงี้ยก็คือแบบคือทุกคนอ่ะบรรยากาศมันดีครับทีม AR ทีมดูแลทีมอะไรทุกคนคือแบบเล่นมุกกันทั้งวันอ่ะ ถูกต้อง คือผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเล่นเรื่องนี้มาผมรู้สึกว่าความมั่นคงของการเป็น CEO ผมดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เช่นแบบเด็กฝึกงานเดินมาบอกว่าพี่เซนค่ะวันนี้หนูแบนพี่ค่ะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อยู่วงการมาตั้ง 7-8 ปีไม่เคยโดนแบนเลยแล้วนักแสดงก็ไม่โดนแบนตอน มาโดนแบน วันนี้โดนแบนซะละอะไรเงี้ยหรือบางทีมันแบบโดนแบบบูลลี่ผ่านแบบว่าแซวเล่นๆกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าวันนี้ความมั่นคงของการเป็นนักแสดงฉันก็ดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ เรื่องแปลกก็คือ คือเวลาเราไปกองอื่นเนี่ยคือเขาจะไม่ค่อยกล้าเล่นกับเรา ใช่ไหมครับ แต่นี่มันจะมี ทีมงานก็ไม่ค่อยกล้าเล่นกับเรา ความเป็นกันเอง แต่เนี้ยเล่นกันทั้งวันตากล้องเองก็แบบพี่เซนครับพร้อมครับพร้อมมากๆอะไรเงี้ยผมก็จะชอบแซวคือตากล้องเขาไม่ค่อยกลับบ้านเขาจะแซวเมื่อคืนไปไหนครับพี่อะไรเงี้ยหรือพุ่งกลับมารีบไปไหนแล้วแต่พุ่งกลับก็จะแบบสมมติว่าซีนนี้คือห้ามจับตัวนะคือจะต้องแบบไม่จับตัวจะต้องแบบประชันกันพุ่งกลับไปเล่นไหมพอประชันกันเสร็จน้องเซนกระจับมือน้องภูมิเอามาไว้ที่หน้าน้องภูมิเลียหนึ่งที เป็นอย่างนี้ พุ่งกลับจะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อซีนมันเครียดมากเดี๋ยวพุ่งกลับว่าแบบตลกไหม โอ้ยมันมีซีนเครียดด้วยเหรอ ส่วนใหญ่มีบ้างครับ มี มี บ้าง ซีนที่มันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็มี ดราม่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะคอมเมดี้หมดก็ส่วนใหญ่ ครับ ดราม่าน้อย ใช่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณจะได้มันจะเป็นปมที่ผมนั่งแก้แอคชั่น อืม ก็เรียกแอคชั่นด้วยนะบู๊ บู๊ คือจะให้เห็น action เทรลเลอร์รู้สึกว่าอยู่ก็เปลี่ยนมูดเหมือนแบบเอ้ยนี่มันหนังเทรลเลอร์เรื่องหนึ่งเลยนะ ใช่ อะไรเงี้ย ฮะ จะได้เห็น ครบรสพอสมควร จะได้เห็นหลาย ๆ อย่าง ใช่ครับแต่ก็หลักๆคือจะหัวเราะ ใช่ เป็นคอมเม comedy ดี้ ครับ อะไรเงี้ยเพราะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า คือเรื่องเนี้ยมันมีความการ์ตูน อืม เขาวางเอาไว้ว่าเรื่องการ์ตูนพอเป็นการ์ตูนปุ๊บจะทำอะไรก็ได้อะ ใช่ เหมือนที่น้องภูมิแบบฉันอยากจะฆ่านาย เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย เราพูดถึงในซีรีส์ไม่ใช่เหร อ๋ อ อในซีรีส์ ไม่ใช่เรื่องพูด ออกคล้ายๆน้องภูมิไงคล้ายๆน้องภูมิไง โอเค ทุกอย่างอ่ะมันจะมีความแบบมีความจะเรียกเบียวก็ได้ แต่ทุกตัวละครมันจะมีความการ์ตูนของเขาอะ ใช่เป็นความเป็นการ์ตูน คือเราเป็นแบบว่าสามารถปล่อยสมองดูจอย ๆ ได้แบบ ดูจอยๆเลยครับขำเลยเขาเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเรื่องเนี้ย พอมันเป็นคอมเมดี้ใช่ไหมคะ ครับ มีการอินพอไว้บทเองฉากนั้นไหม เยอะมาก เรียกได้ว่าเป็น ผมเนี่ย บ่อมาก คือหนึ่งในตัวที่เพิ่มบทเยอะมาก ถูกต้อง ผมจะชอบแบบไปนั่งขายพุ่งกับพี่วุ้นผมว่าใส่ที่ไหม อืม เอาเส้นดีเล่นเลยถ่ายพี่ขออีกมุกหนึ่งเส้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เลยเป็นอย่างนั้นกันแล้วก็สนุกครับ แล้ว แม่น้อยเนี่ย100 คัดเนี่ยคือแบบสมมติถ่ายมา100 คัดเนี่ยโอ้โหเขาไม่ซ้ำสักคัดเลย อืม เขาจะมีมุกมี มีให้เผื่อ มีอะไร ผู้ ด้วยความ กำกับ ว่าแบบ เลือกเลย แม่น้อยพวกงามเขาจะเป็นตลกอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เป็นตู้เสิร์ฟเหมือนกันเนาะ ผมก็เล่นเสิร์ฟสนุกกันตุ๊บตับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแรกน้องภูมิไม่ชิน เอาจะได้ตามไม่ทัน น้องภูมิก็แบบ งค์เบอร์เลย วันนี้เล่นแล้วแบบอยากให้น้องภูมิเป็นซีนไงก็ส่งให้น้องภูมิมาส่งปุ๊บนิ่งน้องภูมินิ่งน้องภูมิก็แบบ คิดไม่ทันอันนี้ อะไรนะครับ ประสบการณ์เรายังน้อย แต่พอหลังๆได้แล้วหลังๆได้แล้ว หลังๆ กลางๆเรื่องอะไรนี่เชี่ยวเก่ง สังคมหล่อๆครับหล่อๆครับ เมื่อต่อต้านไม่ได้เราก็ เขาร่วมซะเลย เขาร่วมซะเลย ถูกต้องครับ อะไรอย่างงี้แต่สนุกครับสนุก สนุก มาก ครับ นะถึงบรรยากาศเนี้ยถึงบอกว่ามันร้อนมากๆมันเหนื่อยมากๆในบางครั้งแต่ว่า ทุกอย่างมันโอเคครับอีกอย่างหนึ่งคืออาหารเราแบบเช้ากลางวัน อุดมสม เย็น บูรณ์ อุดมสมบูรณ์มีมื้อกลางวันมีมื้อเบรก มี มี หลายมื้อ เรื่องอย่างนี้ เล ด้วย ยนะ นะครับแต่คือก็ทำงานไม่ต้องกินกันด้วยนะ ข้าวปกติ กอง กิ เย น3 มื้อใช่ไหมกองนี้จะมี6 ซอยย่อย ซอยย่อยมีซอยย่อย ใช่ซอยย่อย ข คือน มหวานก็มี คือระหว่างวันอ่ะคุณกินได้หมดเลยมีน้ำให้คุณเลือกน้ำเดี๋ยวเราแล้วแต่เลยเขามีน้ำอะไร ปังปิ้งอะไร เก๊ก กิน ฮ เลย วยชามะนาว ชาเย็นมีทุกอย่าง กาแฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ มีหมดล แต่คือสั่งเขาชงได้แหละ บอกเขาได้ว่า อืม ขออันนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ย อืม ก็คือสามารถรีเควสได้แต่ว่า ใช่ จริงๆแล้วก็คือมีอะไรคุณกินได้หมดตอนนั้น หมดเลย เขาจะว่าชงไว้ให้แล้วก็ไปเทกินได้เลย แล้วก็ขนมปังแซนด์ เห วิ มือนย ช กร้านโชว์หวยมาวาง ไว้ตรงนั้นอ่ะแบบมีทุกอย่างครับ อันนี้คือกินได้ทั้งวัน อันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่กินได้ทั้งวัน อืม แต่มันก็จะมีในส่วนที่เขาทำเพิ่ม ใช่ ผลไม้เนี่ยปกติก็คือแบบอาจจะเวลาเรากินผลไม้ก็จะกินแค่เงาะพอมังคุดพอวันนั้นไม่รู้เขาจะมีอะไรเขาจะมา มันมาทั้งสวน เงาะ วั มั น ง นั้น คุดทุเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีทุกอย่างมาให้เรากิน มีหมดเลย แบบ ใช่ มะม่วงมะละกอ ลูกชิ้ อะไร น เงี้ ท ย อดก็ ในวันนั้น มี อะไรเงี้ยแล้ว ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้มันจะมี ตามฤดูกาล แบบช่วงบ่ายใช่ไหมครับ เออ กินข้าวเสร็จมีผลไม้ช่วงบ่าย อืม แล้วช่วงบ่ายเสร็จปุ๊บมีเผื่อหิวตอนเย็น อืม ใกล้จะ5 โมง 4 โมงกว่าอะไรเงี้ย ลูกชิ้นทอดมา ลูกชิ้น มะ ทอ ม่วง ด มาแล้วยำวุ้นเส้น ยำมุ้นเส้นหมูยอ ส้มตำก็คือที่จะมื้อใหญ่เหมือนกัน เลือกเลย อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างงี้ อิ่ม ผัดขนมจีนอะไรเงี้ยเอามาให้กินกัน ใช่มี นะครับกองละอิ่มครับอิ่มเพราะอะไร หนักขึ้นไหมคะเรื่องนี้ ก็ขึ้นกันทั้งหมดแล้วครับ ขึ้นเนี่ยครับจะเหลือเหรอ แล้วทีนี้มันแบบว่าเราไปถ่ายต่างจังหวัดมีอาหารแบบพื้นบ้านที่เราแบบได้ชิมแล้วชื่นชอบไหม มันจะไม่ใช่พื้นบ้านของเขาครับแต่จะเป็นทีมเซตเอามาให้เข้ากับโพชัย เป็นยังไงมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกแบบว่า อ่อมตุ๊กแกเหรอฮะ จริงเหรอได้กินจริงเหรอคะ เป็นไงเขากินนะ ล่วงนะครับ เป็นยังไง พุ่งเลย ป็นงไง พุ่ง โอ้ย คำเดียวรู้เรื่องเลย แต่มันอร่อยหมดนะครับอาหารบนเซตคืออร่อยกิน ใช่ใช่ บางทีแค่ข้าวเหนียวยังอ แต่ ร่อย คือ แล้ว เราก็ติดภาพเป็นตุ๊กแกไง อ่า แล้วก็แบบ อ๋อแต่ไม่ โอ้ย แต่เป็นตุ๊กแกจริงไหมคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันทีมเซ็ตเขาหลอกเราหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมก็ ไม่ กิน จ ไป ริง แล้ว ไม่จริง
เป็นไก่ แล้ว ไก่ ถ้า มั้ง มันไม่ใช่ตุ๊กแกมันอร่อย สำหรับเรา แต่บางวันอะมันจะมีน่อง เนื้ น่ อ อง มั ก น บ ก็ไม่เหมือน น่องกบจริงๆอ่ะไอวันที่อันนั้นเหมือนจะเป็นน่องกบก็ทำ เป็ ไม่ น ผิ ก ด บจริง เป็นกบอะไรน่องกบมี แกง อะไรเงี้ย กบ เขาก็ทำมาให้เรากิน ปลาดุก โอ้มันจะมีวันหนึ่งที่เป็นร้านอันซีนในเรื่องอร่อยมากอาหารอร่อยนั่งกินกันแบบ ๆเซตเติมไม่ทันอ่ะ มีแบบทองหยิบทองหยอดก็นั่งกินแล้วก็เดินมาบอกว่าคุณเซนคะมีทองหยิบทองหยอดอยู่แค่4 กล่องค่ะ กินนี่หมดเหลือ3 กล่องนะคะ อย่ากินเยอะ ไม่ได้น ค่ะ เดี๋ยวไม่มีถ่ายต่ออย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าอะไรที่เขาบอกคือเขาเหมือนเขารู้แล้วว่าพวกผมจะกินกันเยอะ ใช่ ไก่กินเลยไก่ทอดไว้เนี่ย100 ชิ้นเพราะรู้จะกิน อืม กินไปเลย เพราะว่าแบบว่าคือทำงานด้วยกันจนรู้ใจว่าอ่ะ ใช่ ฟิล เรา ฟิล เป็น นั้น ฟีลแบบว่าชอบกินชอบ แซวกันทั้งวันนะครับทีมงานครับกับพวกเราอ่ะส่วนใหญ่ก็เน้นมิตรภาพ เป็นจอยอะครับ อืม เป็นกันเอง ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วครับ แล้วที ชื่ นี้ อ ในเรื่องเราจะได้ เครียด เห็น เครียดแบบ อะไรบ้าง เครียดอย่างเดียวคือแบบมันขำตลอด เครียดจนปวดสมอง เครียดแล้วแบบโอ้ เคยขับจนมาปวดหัวด้วยประมาณนั้น บางทีแบบอย่างที่เล่นอยู่กำลังเล่นเครียดๆกันอยู่แล้วแบบ พอพุ่มกับเล่นมุกมา โอ้แล้วแบบโอ้เหนื่อยขำเหนื่อยแบบโอ้ ใช่ คือว่ามันไม่ได้มีแค่ความแบบว่าสบายใจที่เลยนั่นแหละแต่ว่ามันรวมไปด้วยความแบบว่าเป็นความสนุกเป็นกัน ใช่ เอ ครับ ง ประมาณนั้น แล้วก็แบบทุกคนก็คือ เป็น จ ทีมเดียว อย กัน ๆไม่ ใช่ ได้ ครับ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้มีความแบบต้องมา serious ไม่ใช่ จริงๆผม ใช่ไห เครียด ผมได้คุยกับน้องภูมิเลยว่าเอ้ยกองเราสนุกในขนาดเนี้ยเราหน้ากล้องเองก็สนุกมากเหมือนกัน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเวลาคนดูน่าจะสนุกมากๆเหมือนกับที่เราแบบ อืม สนุกกันอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าคนดูคงได้รับพลังที่ ใช่ ส่งไปทั้ง ครับ จาก ได้รับรอยยิ้ม ข้างหลังเบื้องหลังแล้วก็เบื้อง เบื้ ห องห น้า น้าถูกต้องครับ ใช่ครับ แล้วทีนี้ ประมาณนั้น เราในเรื่องเราจะได้เห็นอะไรบ้างในเรื่องนี้ โอ้เห็นเยอะมากเลยครับ อืม มันจะเห็นในการเล่าเรื่องของตัวแบบอย่างของโยธิน เดิน ก็จะเป็น ทางเนอะ เรื่องของเด็กน้อยที่ ให้ ที่มาอยู่ต่างจังหวัด แล้วทีมก็จะเล่าเหมือนมุมมองวัยรุ่นที่แบบ อืม เวลาเราแบบไปโรงเรียนหรือว่าอะไรจะเจออะไรความรักเพื่อนฝูงยังไง เราจะใช้วิธีนั้นบางทีมันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาอย่างเงี้ยด้วยวัยของเด็กอ่ะมันจะแก้ปัญหาตรงนั้นอะยังไง มีวิธีการจัดการยังไง การเล่าเรื่องของตัวละครผ่านเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเงี้ยการมีความรักอย่างเงี้ยมันจะใช้ความรู้สึกแบบวัยรุ่นอ่ะหรือว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะมันจะแสดงความรู้สึกมันออกจากผ่านความรักเงี้ยจะแสดงออกยังไง มันก็เป็นมุมมองให้ผู้ชมเนี่ยได้รับชมเงี้ยครับ ใช่ครับส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านเองมันก็จะเล่าเรื่องของแบบชุมชนนะครับ อืม ในการที่เราจะช่วยเหลือชุมชน ดูแลชุมชน การแย่งชิงอำนาจของการเมืองท้องถิ่นอะไรเงี้ย ครับ มันก็จะมีตัวโกมีอะไรที่มาทำร้ายมีนู่นนี่นั่นมากมาย ปัญหา อะไร ต้องแก้ เงี้ย ไขเนอะ ใช่รวมถึงมันก็จะมีความแบบว่าเขาบาลานซ์ทุกๆอย่างเขาจะต้องมีบาลานซ์ในตัวของโยธินด้วย ใช่ อยู่เขาก็กลายเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ อืม มาร่วมช่วยมาผ่านอุปสรรคไปด้วยกันเอง ครับ ไอ้ระหว่างทางนี่แหละมันก็เกิดความรักที่มันเกิดขึ้น อืม ความแบบว่าผูกพันอะไรเงี้ย อืม จนไปถึงรักกันเงี้ยจะจูบกันทีก็ไปจูบกันในน้ำ อะไรเงี้ยแบบอยู่ในสระบัว เออ ในอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบว่า เขาเลิฟซีนกันแต่ละที่ก็โอ้เทพกันนะจูบบนควายอะไรเงี้ยเลิฟกันบนควายอะไรเงี้ย เอ้ ก็ ย งงว่าเขาก็ดูรักกันบนควายได้อืม อุ๊ยแต่ว่ามันก็เป็นแบบอีกแนวหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยได้เห็น ใช่ครับ ไหม คือเราจะเห็นการแสดงความรัก คือมันมีชีวิตแนวทุ่งนาอย่างเงี้ยนะครับ อืม แต่ว่า ฮะ แต่ว่าแนวแบบที่มาเป็นซีรีส์วายอ่ะ อืม ผมว่านี่น่าจะเป็นเรื่องแรก อืม ซีรีส์วายแบบมีกลิ่นอายลูกทุ่ง อ่า เออ อยู่ในบ้านนา ใช่ไงเกี่ยวกับบ้านนา บ้า บ้านไร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความแบบผมก็พยายามแบบว่าเหมือนตอนที่เราดูกันอ่ะ มันก็มีความติดแกรมนะ อืม ไม่ใช่ไม่ติดแกรมก็จะมีความแบบทุ่งนาที่มีความติดแกรมอะไรเงี้ย เออ อย่างผู้ใหญ่บ้านเงี้ย คือผู้ใหญ่บ้านปกติเราก็จะเห็นแบบใส่ผ้าหม้อห้อม ใส่ผ้าซ้ำๆเสื้อยืดเฉย ค่ะ ๆแล้วก็เป็นผ้าขาวม้าแต่เขาก็ยังมีความแบบว่าในตัวละครนะครับเขาก็ยังมีความแบบใส่แต่งแขนยาวเกาหลีแต่งตัวนิดนึง ใช่ แต่มีผ้าขาวม้าผสมมันมีการผสมผสานวัฒนธรรมครับที่แบบว่าในยุคอดีตกับปัจจุบันนี้มีความแบบมาผสมกันได้ มี และ มิ ใช้ ต ประโยชน์ มีกัน อะไรอย่างเงี้ยประโยชน์ของผ้า หรือว่าแบบการที่มีกายศาสตร์ เราได้เห็น อืม การทำอาหารที่ อืม กายศาสตร์ที่มีอยู่จริง ม อร่อยด้วยผมนั่งกินบ่อยมากเลย ในกองเขาทำจริงๆในซีนทำคือเขาทำกันจริงจังมาก ใช่ ผมก็นั่ง เซตจริง นั่งกิน ซึ่ง อู้ พี่ อ เซ ร่ น อย โดยส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นเรื่องกินซะส่วนใหญ่ ผมชอบกิน ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันแล้ว ผมชอบกิน เน้นในเรื่องกินมาก ผมชอบกินมาก เออ วันเล่น NC มีอยู่วันหนึ่งต้องถอดเสื้อเยอะ เออ ผมหิว ไม่ ข้า มี ว ความกั มาง ก วล งอง เล แง ย เลย ผมไม่ได้กินข้าวเลยเพราะครูบอกว่าผมพูดอยู่อย่างเดียวว่า หิวข้าว จัด หิว จริ ข้าว น้องภูมิพี่หิวข้าว พอผมพูดบอกผมก็ชอบคุยกับทุกคน พี่วุ้นพุ่มกับผมหิวข้าว พี่เชนผมหิวข้าว วันนั้นหิวจนหน้ามืดตามัวมากินหูผมแล้ว แล้วผมอยู่อย่างเงี้ย งับหูผมอะ คือในซีนอ่ะมันอยู่แบบข้ามอยู่ประมาณอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย งับ ใช่ไหม ออ ผมก็แบบ เล่นซีนอยู่ ผมก็อยู่อย่างเงี้ยผมว่าน้องภูมิพี่หิวข้าว
แล้วก็กัดหัวไปเลยเอ้ยอันนี้เรื่องจ ผ ริง มว่ากันเลยว่าน้องภูมิไม่หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้น แล้วเราได้ซีนนี้ไปไหมคะ ได้ครับ เออ ได้แต่ก็จะมีภาพผมแบบ กัดหูผมอยู่ อะไรเงี้ยฟิลนั้น อืม เออ ก็คือในเรื่องก็จะได้เห็นอะไรหลากหลายรูปแบบเลย เอาเป็นว่าเด็กในเมืองก็จะได้ไปเรียนรู้ความแบบว่าเป็น เป็น ขารียก แบ อะ บ ไร วิถี นอก ชีวิต เมือง ชาวบ้าน เออ นะครับ แต่มันถึงมันเห็นในชัดที่อยากให้ทุกคนลุ้นไปว่าแบบคือเขาเกลียดจนเขาเกลียดมารัก จนเขารักแล้วมันยังไงแล้ว อืม ความแบบผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นเด็กในการดูแล ครับ มันจะรักกันได้หรอ อืม มันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่มันเล่ามาจนแบบ อืม มันจะคลายปมไปเรื่อยๆครับ อ่ะ จนมันย้อนไปถึงปมที่เขามาอยู่ที่นี่ ผู้ใหญ่ต้องคอยช่วยแก้ให้ปมครอบครัวปมอะไรปมมันเยอะมาก ใช่ใช่ มันสนุกมากๆด้วยครับแล้วมันก็ตลกทุกปมมันก็มีความตลกสอดแทรกอยู่ จ ระห ริงๆ ว่าง มัน ป เข้ ม มันเข้มข้นมาก แต่ว่าเราสามารถทำให้มันเป็นคอมเมดี้ดูแล้วเพลินๆได้ คือ ใช่ จริงๆหัวใจมันคือคอมเมดี้เลยครับ อืม หัวใจมันยังไม่ค่อยซีเรียสขนาดหรอก อืม เพราะว่ามันก็มีความซีเรียสครับในปม ค่ะ คือปมในเรื่องมันมีปมที่มันซีเรียสอยู่แล้ว แต่ระหว่างทางคือมันมีความคอม เรา เม เดิน ดี้ ทางไป ข้ ด้วยความคอมเมดี้ ให้ ฮะ หายเครียดสักนิดนึง เออ ใช่ครับไม่ได้หายมันตลกซะเป็นหลักเลยครับ คือเครียดเนี่ยสักประมาณทั้งเรื่องกันสักประมาณได้10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ต้องมีความแบบว่า 90 คือของ ปม คือ ป ต ม ลก อะไรให้พ ใช่ อได้แบบว่า นิดหน่ ตา อย มลุ้นตามไข่กันไป ประมาณ เรื่อยๆ นั้ ใช่ น ไหม อะไรอย่างเงี้ย อืม ความรักที่เขาเกิดขึ้นให้กันความอะไรกันอย่างเงี้ย ครับ ถ้าเราไม่มีปมเราก็จะรักกันไม่ได้ ใช่ครับแล้วที่เราเอาพระอาทิตย์มาทำอะไรตรงนี้ พอแสงมัน ไฟสองหน้าทีนี้ แสงมันแยงตา มันก็ไม่เท่ากับความรักที่แยงใจ ไม่ เอ ใช่ อ ยังไง ขอหนึ่งเหตุผลได้ไหมที่แบบว่าแฟนๆ ที่มีดวงอาทิตย์ ไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้ อ่า หวานใจผู้ใหญ่จอม ที่ไม่ควรพลาดเหรอครับ อืม ผมว่าข้อหนึ่งคือผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรคนดูเยอะมาก อืม แล้วผมก็เชื่อว่าเป็นซีรีส์ที่หลาย ๆ คนรอคอยในหลายมุมมอง ใช่ฮะ ทั้งจิ้นกันฟินกันเอง ทั้งเรื่อง อืม ของบู๊เองหรือทั้งของแบบว่าความคอมเมดี้เอง แล้วมัน ครับ เป็นซีรีส์ที่ไม่ต้องซีเรียสเลยครับใครรู้สึกว่าหนักหัวเครียดมาทั้งวันทำงานหนักๆมา ครับ เปิดชิวๆได้เลย อืม ใช่ครับ พร้อมสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนเนอะ ใช่ครับแต่อาจจะมีน้ำตาบ้างบางครั้งแค่นั้นเอ อุ๊ ง ย อะไรอย่างเงี้ย มันมีเคล้าน้ำตา มันมีเขาน้ำตาแต่ส่วนใหญ่มันจะ กินข้าวไป มันจะเขารอยยิ้ม เออ แล้วก็เขาอ่อมตุ๊กแกอะไรอ่ะ เราก็สามารถวนมาที่อ่อมตุ๊กแกเป็นเรื่องคนได้อีกแล้ว ใช่ ถูกต้องครับ ยังไงอะ เอ เอ อ อมันก็งง หิว มัน หิว มัน อยู่ มันมีซีนตล พี่ ก เขา เย ยัง อะ ไม่ได้กิน เหมือนกัน ข้าวเขาหิว ซีนตลก อาจจะพูดเรื่องอาหารเยอะ อันนี้คือการประท้วงหรือเปล่าคะที่พูดอยู่อย่างนี้แบบ ไม่ ว่า ได้ประท้วง อยากให้ปล่อยไปได้แล้วทีนี้ถ้าอยากดูซีรีส์เรื่องนี้สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ ค ใช่ รับ ครับน้องภูมิ เริ่มตอนแรก 16 พฤษภาคมนี้นะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 ครับ แล้วก็สามารถรับชมทาง YouTube ได้ที่ช่อง Idol Factory นะครับ เป็นแบบอันคัดด้วยเวลา ถูกต้อง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ใช่ครับ อืม ก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามมาลุ้นกันว่าเขาสองคนจะรักแน่ไง ใช่ อ่า นะครับ ฝากด้วย และ นะ จอม คะ ขวัญ น้องโยครับน้องโยครับ อุ้ย นะ เป็น ค ไร รับ ไหมคะ